กูกูยังเป็นเพื่อนมึงหัวใช่ไหมอ่ะแต่พูดอย่างนี้สักดอกเราก็เป็นเพื่อนกันมาเป็นเด็กวัดอยู่มาด้วยกันทำไมถามแปลกแบบนี้อ่ะเออกูไม่อยากให้มึงเป็นคนแบบนี้วะกูทำไมอ่ะมึงมันลืมตัวไปแล้วไอ้สักดามึงรู้มึงไหมมึงทำอะไรลงไปอ่ะเพื่อนกูทำอะไรทำไมวะเพื่อนมันเกิดอะไรขึ้นน่ะมึงแกล้งขุนทนงมันอ่ะมึงให้มันไปตายมึงทำได้ยังไงมึงเป็นเจ้าแล้วมึงก็บ้าอำนาจไงไอ้ขุนทนงน่ะมึงรู้ว่ามันไม่มีฝีมือมึงแกล้งใช้มันไปตายกูก็เพื่อนมึงแท้ๆแต่มึงตบหน้ากูกูเคยขาดใจมึงเหรอมึงเกลียดกูมากไงมึงได้ยินที่ชนะเขาด่ามึงบ้างไหมมึงรู้ตัวหรือเปล่ามึงทำอะไรลงไปไอ้ดักดาวชนะเขาว่าอะไรมึงอ่ะแล้วมึงไปตบเขาอ่ะมึงได้ถึงบุญคุณเขาบ้างไหมมึงรู้สึกตัวมึงเพื่อนกูไม่รู้จะพูดยังไงวะกูไม่กลัวคนดูเขาด่ากูว่ากูเล่นลิเกหยาบนะกูจะด่ามึงสักคำนึงไอ้หี้อ่ะอยากได้เพื่อนคนเดิมกูคืนมาสักดอกสักแดงแกจะด่าจะว่าฉันแกจะตบจะตีฉันฉันไม่โกรธแกสองคนหรอกเพื่อนฉันต้องขอบใจแกทั้งสองคนด้วยซ้ำไปที่แกช่วยดึงสติฉันกลับมาตอนนี้ฉันสักดาดูตัวแล้วเพื่อนว่าฉันสักดาทำความผิดใหญ่หลวงอยากที่จะให้อภัยได้ด้วยความรักที่ฉันมีให้ต่อสุนันทามันทำให้ฉันต้องกลายเป็นคนตาบอดลืมคำสั่งสอนของท่านอาจารย์ธรรมชาติคณะพญาสงฆ์คือผู้ที่มีพระคุณให้ที่กินให้ที่อาศัยกูสักดาพาฉันได้มาเป็นทหารได้มารู้จักกับองค์แก้วฟ้าองค์หญิงรัตนาวดีและก้อยขุนทนงแทนที่กูจะต้องขอบคุณท่านนะจะต้องตอบแทนบุญคุณท่านนะพญาสงฆ์คนแต่กูกลับทำให้ท่านนะต้องอับอายขายหน้าคนทั้งแผ่นดินด้วยการที่ไปขึ้นหาสุนันทาองค์หญิงรัตนาวดีก็น่าสงสารกูหลอกองค์หญิงขอองค์หญิงมาแต่งงานทั้งที่ในใจกูมีแต่สุนันทาคนเดียวสุดท้ายก็คือให้ขุนทนงกูรู้ว่ามันไม่มีฝีมือแต่กูก็ใช้ให้มันไปตายก็เพื่อที่จะได้แยกสุนันทากลับคืนมาคือมันลืมแต่ตอนนี้กูได้สติกลับคือมันน่าสะดองสักเดียวตายเพื่อนกูจะไปไหนตอนนี้ไม่มีเจ้ามีแต่กูสักดาเป็นเพื่อนของมึงสักดอกสักแดงกูจะตามไปช่วยขุนทนง
ครูไปช่วยมันทันครูจะกลับไปอยู่วัดครูจะกลับไปเป็นเด็กวัดอยู่กับมึงสองคนเหมือนเดิมแต่ถ้าเราว่าครูตามไปช่วยไม่ทันแม่ทายขุนตะดงมันต้องมีอันเป็นไปกูสัตดาจะขอชดใช้ทุกอย่างด้วยชีวิตของกูสัตดาเพื่อนสัตดาสัตแดงกูเป็นเพื่อนมึงเสมอไอ้สัตดาไปช่วยคุณตะดงกันเพื่อนกับสเตมก็รู้เต็มความจริงกูชั่วไปแล้วทุกสิ่งใจประวิงวายวุ่นคิดก่อกับทำชั่วจะกลับตัวก็ใส่กูต่ำเธอได้ที่โหดร้ายทารุณกูทั้งด่าทั้งดุว่าน้องสุนันท์ไอ้ทนงก็ลงจามันยังมาใต้ทุนกูแล้วดินดินชั่วเธอเธอไปด่าทรงพลเวลาที่เรายากจนเขาเป็นคนเคยคุ้นเลิกแล้วรักกับเธอ